ผ่าความจริงข้อเสนอนิรโทษกรรมคดีเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวทางการเมืองกลุ่มต่างๆในช่วงที่ผ่านมาหลายคดีศาลมีคำตัดสินไปแล้วบางคดียังอยู่ในกระบวนการฝ่ายการเมืองในยุคปัจจุบันกำลังดำเนินการรวบรวมข้อมูลศึกษาเพื่อที่จะออกกฎหมายนิรโทษกรรมครับข้อเสนอที่ออกมาถูกวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดคนที่ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ก็คือคุณนิกรจำนงนี่พาดหัวข่าวของมติชนนะครับชงล้าง25ฐานความผิดแรงจูงใจทางการเมืองปัดตอบถกปมนิรโทษกรรมยิ่งลักษณ์นี่แต่สรุปก็คือไม่รวมไปถึงคดีมาตรา110และมาตรา112แล้วไม่รวมคดีทุจริตประพฤติไม่ชอบด้วยนั่นคือหลักการถ้าถามว่ารวมคดีคุณยิ่งลักษณ์ไหมคดีคุณยิ่งลักษณ์คือคดีอะไร157ทุจริตประพฤติไม่ชอบละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เพราะฉะนั้นน่าจะไม่ได้อยู่แล้วถ้าแบบนี้แล้ว110 112มันคืออะไรดูรายละเอียดต่อไปครับการจัดนิรโทษกรรมกรอบเบื้องต้นที่อนุเสนอขึ้นมาเนี่ยยังไม่ได้ผ่านสภานะครับแค่อนุศึกษาไหนจะต้องกลับไปที่รัฐบาลแล้วถ้าโอเคค่อยขับเคลื่อนต่อนิรโทษกรรมครอบคลุม4กลุ่มหลักฮะไล่เรียงมาตั้งแต่พันธมิตรเริ่มมาตั้งแต่โน่นปี48ปี51จากนั้นก็กลุ่มนปกนปชปี50ถึงปี53กปปสปี56ถึงปี57 3 นิ้วหรือว่าคณะราษฎรปี63ที่ออกมาโจมตีสถาบันเนี่ยสีเหลืองสีแดงสีธงไตรรงค์สีส้มจะครอบคลุมเหตุการณ์ทางการเมืองทั้งหมดทีนี้ฐานความผิดไหนเงื่อนไขอะไรทีนี้นะฮะสเปคที่จะนิรโทษกรรมให้1อยู่ในระยะเวลาปี48จนถึงปัจจุบัน2อยู่ในฐานความผิด25ฐานแต่ไม่รวม110กับ112แล้วก็ข้อ3เป็นความผิดที่มีแรงจูงใจทางการเมืองหรือไม่ต้องดูตรงนี้นี่คือสเปคที่จะได้รับการนิรโทษกรรมแล้วก็ครอบคลุมยาวตั้งแต่ปี48มาคือไม่ได้ดูว่าเป็นกลุ่มไหนดูว่าการกระทำและแรงจูงใจทีนี้คนที่อยู่ในข่ายหรือไม่เนี่ยคุณยิ่งลักษณ์ก็ไม่น่าจะอยู่ในข่ายใช่ไหมฮะเพราะ157แกนนำราษฎร3นิ้วที่โดน112ก็ไม่น่าจะได้เพราะไม่ครอบคลุม112อันนี้ตัวอย่างเท่านั้นนะครับจบข่าวแต่กลุ่มอื่นๆรายละเอียดเป็นยังไงทีนี้ฮะเนี่ย25ฐานความผิดต้องไปดูว่าที่บอกว่าอันเนื่องจากแรงจูงใจทางการเมืองเนี่ย25ฐานความผิดยกตัวอย่างสารพัดเลยครับท่านผู้ชมดูเต็มๆเนี่ยฮะความผิดอ้างยี่ซ่องโจรก่อการร้ายความมั่นคงของรัฐมาตรา113ถึง129ก่อให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองก่อให้เกิดเพลิงไหม้เผาเลยพี่น้องนั่นนะก่อให้เกิดเพลิงไหม้ฐานบุกรุกพรบชุมนุมโอ้โหนี่ทั้งหมดนี้25ฐานความผิดแต่ไม่รวม112กับ110เพราะถือว่าเป็นความผิดความมั่นคงร้ายแรงและเปราะบางดูต่อไปทีนี้25ฐานความผิดแล้วไม่พอมีข้อเสนอก่อนหน้านี้ที่เสนอขึ้นมาต่างกันยังไงครับแต่ละกลุ่มแต่ละพรรคเนี่ยเริ่มนิรโทษกรรมเมื่อไรส่วนใหญ่ก็ไม่ต่างกันแต่ต่างกันตรงที่กลุ่มเดียวที่ต่างกับเพื่อนก็คือกลุ่มก้าวไกลฮะเสนอให้เริ่มตั้งแต่โน่นปี49เลยจนกระทั่งถึงปัจจุบันเลยไม่มียกเว้นฐานความผิดใดถ้ามีแรงจูงใจทางการเมืองได้หมด112ก็ได้110ก็ได้อันนั้นคือข้อเสนอของก้าวไกลแล้วปรากฏว่าข้อเสนอของก้าวไกลเนี่ยเป็นยังไงทีนี้ไปเปิดรับฟังความเห็นครับเนี่ยอันนี้ตั้งใจเอาข่าวเดอะสแตนดาร์ดมาให้เลยนะประชาชน171ไม่เห็นด้วยกับร่างกฎหมายนิรโทษกรรมฉบับก้าวไกลสภาเป็นคนเปิดรับฟังความเห็นผ่านเว็บไซต์71%ไม่เอาด้วยครับที่จะให้นิรโทษกรรมคดี112ด้วยเนี่ยไม่เอาด้วยไหนบอกว่าฟังเสียงประชาชนไงเห็นไหมดูถัดไปอีกทีนี้110คืออะไรกฎหมายอาญามาตรา110ที่ข้อเสนอตอนนี้บอกว่าไม่ให้ได้ด้วยไม่นิรโทษกรรมให้110กับ112เนี่ยมีอยู่คดีเดียวครับในสารระบบตอนนี้คือคดีนี้กรณีคุกคามขบวนเสด็จ
นะที่เป็นคดีแล้วศาลชั้นต้นตัดสินยกฟ้องนะครับกรณีนี้ครับนะทวนความจำสั้นๆฮะนะเนี่ยคงจำกันได้เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณสะพานชมัยมรุเชษฐ์นะครับที่ปัจจุบันคปท.ไปชุมนุมอยู่เนี่ยเส้นสีส้มเนี่ยคือมวลชนเดินทางมา3 นิ้วเห็นไหมแต่ว่าจุดเกิดเหตุอยู่ตรงนี้ขบวนเสด็จคือเส้นสีเหลืองขบวนเสด็จจะเดินมาทางนี้แล้วในวันที่3 ตุลาก่อนเกิดเหตุหลายวันนะก็มีการเผยแพร่อยู่แล้วว่ามีหมายกำหนดการอย่างไรนะแล้วก็ต้องใช้เส้นทางนี้อยู่แล้วนะทีนี้จะบอกว่าไปขบวนเสด็จบังเอิญเนี่ยมันเป็นเรื่องในสำนวนคดีทีนี้ฮะแล้วมันเกิดเหตุการณ์ยังไงขึ้นจุดเกิดเหตุอยู่ตรงนี้นะครับย้ำนะฮะขบวนเสด็จมาเนี่ยนะแล้วก็เกิดเหตุตรงแถวชมัยมรุเชษฐ์หลุดออกมาแล้วค่อยมาตรงหน้าสนามม้าดังเลิ้งเดิมแล้วค่อยเห็นภาพคลิปที่บอกว่ารถวิ่งไม่เห็นมีใครขวางก็ตรงนี้ไม่มีใครขวางแต่เกิดเหตุมาอยู่ตรงโน้นแล้วก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นครับดูทีละภาพทีนี้ฮะเนี่ยตอนแรกตำรวจอยู่ตรงนี้รถจะมาตรงโน้นฝั่งนี้คือมวลชน2 ข้างทางนี้ฝั่งนี้ตรงนี้เป็นสะพานแล้วก็พอมีขบวนมาคนก็ตะโกนขบวนเสด็จขบวนเสด็จแล้วเกิดอะไรขึ้นทีนี้ฮะนะก็ปรากฏว่ารถก็เข้ามามวลชนก็ลงมาบนถนนนะไม่ได้เจตนาขวางเลยฮะดูทับอีกนะคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็เนี่ยหนึ่งในจำเลยคุณเอกชัยเป็นคนตะโกนด้วยว่าขบวนเสด็จชู3 นิ้วเรามีคลิปด้วยนี่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่ตอนนี้ฮะอันนี้คือเหตุการณ์ข้อเท็จจริงส่วนผิดถูกเราไม่ก้าวล่วงครับเป็นดุลพินิจของศาลท่านแล้วศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้องต้องรอว่าชั้นอุทธรณ์เป็นอย่างไรนี่คือคดีที่โดนมาตรา110เนี่ยตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์เป็นใครนะก็มีหลักฐานบันทึกเอาไว้หมดแล้วในเหตุการณ์นั้นมีการตะโกนยังไงบ้างนะฮะอันนี้คือข้อมูลข้อเท็จจริงในวันดังกล่าวอันนี้คือมาตรา110ศาลชั้นต้นยกฟ้องแล้วอันนี้ไม่อยู่ในข่ายที่จะได้นิรโทษกรรมนะครับเพราะเห็นว่าเป็นเรื่องอ่อนไหวส่วนคดี112โอ้โหมีสสพรรคก้าวไกลอยู่หลายคนอย่างเช่นนี่ไอซ์รักชนกศาลอาญาพิพากษาคุก6 ปีรอชั้นอุทธรณ์ต่อตอนนี้ประกันตัวออกมาแล้วที่โดนเพราะอะไรข้อความ2 ข้อความที่รีทวิตนะพูดตรงๆนะเนี่ยคือข้อความรุนแรงมากแล้วอีกข้อความหนึ่งนี่เราจะไม่เป็นไทยจนกว่ากษัตริย์จะถูกแขวนคอด้วยลำไส้ขุนนางศักดินาคุณสุดท้ายแล้วก็ระบุชื่อเลยคมขู่อาฆาตมาตร้ายไม่ใช่คิดต่างนะศาลพิพากษาจำคุก6 ปีเพราะว่า2 กรรม 2 กระทงนะฮะอันนี้คือตัวอย่างแล้วแบบนี้อยากจะให้นิรโทษกรรมได้หรือรวมไปถึงคนที่ทำผิด112คนอื่นๆด้วยทีนี้ส่วนใหญ่ก็อยู่ในกลุ่มม็อบ3 นิ้วฮะส่วนใหญ่อยู่ในกลุ่มม็อบ3 นิ้วแล้วถ้าบอก112ไม่ได้สมัยนปช.ถ้ามีความผิด112ก็ไม่ได้ด้วยคุณทักษิณก็ไม่ได้ด้วยเพราะคุณทักษิณยังมีคดี112อยู่เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นไม่ได้เป็นการเลือกปฏิบัติที่ใครแต่เป็นการเลือกว่าโทษฐานใดไม่ควรได้รับการนิรโทษกรรมเท่านั้นเองคณะราษฎรปี63นี่จะเยอะสุดนี่รุ้งปนัสยาแกนนำตอนนั้นโอ้นี่ตอนนี้สลบแป๊บนะฮะคงจำเหตุการณ์ได้เพนกวินโอ้เดินสายปราศัยทุกวันนี้ก็เดินสายขึ้นศาลตามกรรมที่ตัวเองทำไว้อานนท์นำพานี่ก็เดินสายขึ้นศาลนะแล้วก็อยู่ในคุกนะหลายคนก็ได้รับการประกันตัวเนี่ยเห็นไหมผูกขาดวัคซีนหาซีนให้จุดๆไปเคลื่อนไหวหลังจากที่ธนาธรไลฟ์เรื่องวัคซีนเนี่ยไปชูป้ายภาษีไพ่แจกจ่ายจุดๆเพนกวินด้วยโดนคดีหมดครับโดนคดี112ด้วยจะนิรโทษ112ให้โดยไม่สำนึกผิดหรือไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้เขาจึงไม่ให้รวม112ด้วยนะเนี่ยสมัยที่คณะราษฎรออกมาชุมนุมตั้งโต๊ะแถลงข่าวที่สนามหลวงยึดสนามหลวงเลยนะตอนนั้นแต่ไม่ได้ยึดแบบพี่ตูนบอดี้สแลมนะพี่ตูนบอดี้สแลมเนี่ยขึ้นเวทีสงกรานต์คนชมกันทั้งบ้านทั้งเมืองแต่นี่ไปยึดแล้วไปทำพิธีโน่นนี่หลายคนโดนคดี112ครับเพราะไปด่าไปจับจ้วงด้วยข้อมูลอันเป็นเท็จและตอนนั้นคนที่คอยให้ทายก็กลุ่มคุณธนาธรคุณปิยบุตรรวมถึงพรรคอนาคตใหม่ยุคนั้นนะคุณธนาธรเองเคยไลฟ์แล้วก็พาดพิงแล้วโดน112เองด้วย
ตอนนี้คดียังอยู่ในศาลฮะเข้าใจว่าใกล้พิจารณาแล้วเสร็จแล้วครับนะแล้วพยายามที่จะออกมาแก้ต่างก่อนหน้านี้โดยตลอดว่าการพูดถึงสถาบันอย่างมีวุฒิภาวะเป็นสิ่งทำได้ก็ถ้ามีวุฒิภาวะก็ไม่โดนนะนี่นะอันนี้คือการออกมาก่อนหน้านี้นะแล้วกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มที่เคลื่อนไหวสอดประสานกับ3 นิ้วมาโดยตลอดนะช่อธนาธรปิยบุตรเคยเข้าไปอยู่ในพื้นที่ม็อบด้วยนะเนี่ยแต่ละภาพนี่คืออยู่ในพื้นที่ม็อบนะฮะเห็นไหมเพราะฉะนั้นก็สร้างแรงกระเพื่อมนะทำให้กลุ่มที่ไปชุมนุมเนี่ยได้ใจในขณะนั้นนะนี่ครับทั้งหมดนี้นะถ้าดำเนินคดีถ้ามีคดี112ไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นกปปสพันธมิตรนปชหรือ3 นิ้วนี่คือเบื้องต้นข้อเสนอนิรโทษกรรมมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ